is the result of managing U.S. high yield product for XRIM over these years นะครับก็เดี๋ยวลองดูนะฮะว่าผลของการจัดนะฮะหรือลงทุนของ XRIM นะฮะเกี่ยวกับ high yield bond นะครับ So you can see here if you want to invest in U.S. high yield market you have many choices of ETF or you should invest with an active manager. Our answer is very simple. Invest with an active manager, you can actually get more alpha. นะฮะเมื่อกี้เราอาจจะคุยกันแล้วบอกว่าเฮ้ย high yield น่าสนใจน่าจะลงแล้วนะฮะมันก็อาจจะมีช้อยของเราว่าเราจะไปเลือกลงพวก ETF หรือเป็น passive นะฮะหรือจะเป็น active อย่างทีมของคุณแซมก็คือว่าpicking นะฮะเลือกสรรนะครับซึ่งถ้าเราดูจากสไลด์เนี่ยก็คือจะเห็นได้ว่า active เนี่ยน่าจะเป็นคำตอบนะฮะในการลงทุนของ high yield นะครับ How we can add value is that if you buy ETF actually includes all the bonds and they don't avoid defaults. But for us as an active manager, we try to make sure the income is safe and avoid default. นะครับเขาบอกว่าถ้าคุณไปซื้อ ETF นะฮะก็คือมันรวมทุกตัวเลย default รวมไปหมดนะครับแต่ถ้าเกิดมาลงทุนของ XRIM เนี่ยนะครับหรือของคุณแซมเนี่ยก็คือเขาจะเลือกนะว่าเฉพาะนะฮะ issue ที่นะครับหรือพยายามลดความเสี่ยงในแง่ของ default นะครับแล้วก็ make sure ว่ามี income ที่สม่ำเสมอนะครับอันนี้คือสิ่งที่แตกต่าง If I can just clarify one, it's a very important point here. The ETFs don't include all of the bonds. They include the most liquid bonds, which tend to be very high beta, and that tends towards underperformance versus the benchmark over time. We as active managers can afford to take a longer term view and hold more illiquid bonds that we have conviction in. And finally, the point of having the 4 traders, if we have to move a difficult position, we have the ability to do that. นะฮะก็แอดอีก point หนึ่งก็คือว่า ETF เนี่ยนะฮะเวลาช้อยที่เขาเลือกมาอีกปัจจัยหนึ่งที่เขาดูคือต้องเลือกพวกตราสารที่มีสภาพคล่อง liquidity ค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นอาจจะออกมาเป็นแค่เบต้าก็คือว่าขึ้นลงตามตลาดนะครับแต่ของเราเนี่ยนะฮะของ AXA เนี่ยก็คือเขาจะเลือกนะฮะเฉพาะตราสารหนี้ที่ดีนะครับบางที liquidity เขาอาจจะไม่ได้มองเพราะเขาคิดว่าเราสามารถที่จะถือได้ยาวนานกว่านะครับแล้วจากการที่วิเคราะห์ในทีมของเขาเนี่ยเขาเชื่อมั่นในบริษัทนั้นๆเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็สามารถลงทุนในตราสารที่อาจจะไม่ liquid มากนะครับแล้วก็สามารถที่จะนะฮะถ้าสมมุติถ้าจะต้องการเอาออกหรือการขายออกเนี่ยเขาก็มีทีมเทรดเดอร์อย่างที่บอกนะ4 คนในการที่จะเข้าไปดูมาร์เก็ตแล้วก็จับตลาดมาร์เก็ตในการที่จะซื้อขายนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นสิ่งอีกปัจจัยหนึ่งที่แตกต่างระหว่างการลงทุนที่เป็น active กับเป็น ETF หรือเป็น passive นะครับ So finally, you look at the result is that we achieve a lower volatility and more return than the ETF market. นะฮะถ้าเราดูสุดท้ายแล้วนะครับบอททอมไลน์ก็คือว่านะครับผลตอบแทนที่ได้นะครับก็คือผลตอบแทนที่ได้มากกว่านะครับขณะเดียวกันความผันผวนก็จะต่ำกว่านะครับเมื่อเทียบกับETF นะฮะถ้าเราดูนะฮะอันนี้คือผลตอบแทนนะครับอันนี้ก็คือ volatility คือความผันผวนนะครับของกองทุนนั้นๆนะครับเห็นได้ว่าของ AXA นะผลตอบแทนสูงกว่าด้วยนะครับแล้วก็ความผันผวนนี้ต่ำกว่านะครับเมื่อเทียบกับ ETF นะฮะอันนี้6กว่าอันนี้ลงมา5กว่านะครับอันนั้นก็คือเป็น result นะครับที่แสดงให้เห็นถึงว่านะครับ active กับ passive นะครับ Well, I think what's unique about our strategy is over a very long period of time, so we're talking about 15 years, you have not only a total return, but a risk-adjusted return, so including volatility that is higher than the benchmark. And importantly here, if you see there the 10-year U.S. Treasury return, not only are we delivering excess return, but we have less volatility than the risk-free asset in the marketplace. นะครับความพิเศษนะฮะยูนิคของฟันนี้นะครับก็คือว่านะฮะให้ผลตอบแทนที่สม่ำเสมอแล้วก็ความผันผวนที่ต่ำนะครับเขาบอกว่าในแง่ของการลงทุนนะฮะตั้งแต่02ถึง2015เนี่ยนะครับถ้าเปรียบเทียบนะฮะในแง่ของความผันผวนนะครับโดยใช้ U.S. Treasury นะครับหรือพันธบัตรรัฐบาลอเมริกานะครับ10 ปีนะครับแกนตั้งเนี่ยก็คือเป็น return นะฮะแกนนอนก็คือความผันผวนนะครับจะกองนี้นะฮะเทียบกับตรงนี้เนี่ยฮะเขาบอกว่าความเสี่ยงเนี่ยจริงๆ actually เนี่ยความเสี่ยงนะครับความผันผวนเนี่ยอันนี้น้อยกว่านะฮะแล้วก็ได้ผลตอบแทนที่สูงกว่านะครับเมื่อเปรียบเทียบกับU.S. Treasury 10 ปีนะครับ It's also important to note here that we're not going to outperform the benchmark every year. In fact, we're not trying to do that. There are a variety of technical and fundamental reasons why we wouldn't try to match the level of risk in the market. But what is important to know is we get
on average over this period of time, 83% of the upside market, and we only have 68% of the downside. โอเคนะครับเขาบอกว่าจริงๆเนี่ยที่เขาให้ดูนะครับในแง่ของเบนช์มาร์กเนี่ยเขาบอกได้เลยว่าเขาเนี่ยนะทีมเขาไม่พยายามที่จะชนะเบนช์มาร์กในทุกๆปีนะครับเพราะว่าในแง่ของเบนช์มาร์กมันแอบจะมีความเสี่ยงอื่นๆซึ่งทางเขาอาจจะไม่ comfortable หรือลงทุนนะครับแต่เขาบอกว่าในแง่ของที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะอัพไซด์เนี่ยเขาประมาณ 83% นะครับแต่ดาวไซด์เนี่ยประมาณ 68% นะครับเมื่อเทียบกับตลาดนะครับโอเคนะถ้าจะดูนิดนึงนะฮะตรงนี้ก็คือ volatility นะครับต่ำกว่านะอันนี้เป็น return okay. and อันนี้ is it the one that you said the longer term on an annual return What's the question? You said like you better not always outperform the benchmark, right? Yeah, so over a 15-year period of time, we have outperformed the benchmark. Okay. So Not each year. that's a key point. Okay. What I'm saying is it's not going to happen every year. And the beneficial aspect is in an up year, we get 83% of the, on average, 83% of the upside of the market. The reason why over a long period of time we've outperformed is because in a down year, we only have 68% of the downside. Okay. Yeah. Okay. So Lower that volatility. ก็คือหมายถึงว่า volatility เขาต่ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ชนะเบนช์มาร์กทุกปีแต่ลองก็เทอมแล้วก็ชนะเบนช์มาร์กนะเพราะอะไรเพราะว่าตอนตลาดขาขึ้นเนี่ยก็ขึ้น 83% นะครับขาลงก็ลงแค่ 60 กว่า%นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยดาวไซด์เนี่ยน้อยกว่าตลาดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาอัพไซด์เนี่ยก็ทำให้นะผลตอบแทนของกองทุนเขาดีกว่าตลาด This is only memory, but I think the number is 104% of the total return, 77% of the volatility over that 15-year period. โอเคก็คือประมาณ104% on the return side and then 70% from the 70% on the volatility side โอเคจากความจำของเขานะครับว่าชนะเบนช์มาร์กประมาณนั้นOkay, so just want to ask you about what unique about this strategy or the fund. What strategy that you use to kind of drive this performance? Okay, let me jump to this one. Okay. Okay, so the key is sort of risk positioning, and what we're employing here is a barbell strategy. So the idea here is that we will be overweight short duration and overweight high yield. So we get our yield from being overweight in the risky section, and we get stability and safety by being overweight in the short duration section. นะครับก็ strategy ในการบริหารพอร์ตที่เราเห็นนะก็คือเขาใช้ Barbell Strategy นะครับก็คือจะ overweight นะ short duration นะครับนะฮะแล้วก็ overweight creditนะฮะก็คือให้ yield ที่ค่อนข้างสูงนะ 9% ในไซส์นี้นะครับโอเค Yeah, Okay. so the short duration section, this is 0 to 6 month maturity. This gives us a natural liquidity because these are bonds that are going to be held to maturity. So you can see here that's about 25% of the portfolio is naturally going to mature and provide us with organic liquidity. We don't need to rely on the secondary market to do trades. We just get a natural income from the short duration positioning of the portfolio. โอเคนะฮะ short term นะฮะเดี๋ยวก่อน Barbell เนี่ยเขาบอกว่า Barbell ก็คือเหมือนกับไอ้ที่เรายกถูกไหมฮะก็คือโป่งทั้งสองข้างในแง่ของ short กับในแง่ของ long นะครับถ้าเราเห็นนะฮะ Barbell ตรงนี้นะฮะเขาอธิบายเพิ่มเติมว่า short duration ที่เขาทำเนี่ยนะครับก็คือมันจะเหมือนกับครบกำหนดภายใน 0-6 เดือนนะฮะนั่นคือเหตุผลที่ว่าเขาก็จะมีกระแสเงินสดนะครับที่จะเอามาใช้จ่ายได้นะครับซึ่งจะไม่ต้องพึ่ง secondary ก็คือต้องไปขายบอลออกไปในตลาดนะครับเขาก็จะมีแผนไว้แล้วล่ะว่าประมาณ 0-6 เดือนนะครับจะมี portion นะครับที่เป็น short duration ที่จะครบกำหนดนะครับซึ่งเขาสามารถที่จะเป็น liquidity ตรงนั้นได้นะครับ That then allows us, so with 25% of the portfolio relatively safely positioned, we can then go after yield in the riskier credits, again going back to the point on the research capability. So we have coverage of 400 issuers in the market. On average, we're going to have 150 to 200 in the portfolio, so we have an excess of coverage. So we can really focus on credits
that we believe are mispriced in this market. นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเขามี short duration ที่เพียงพอแล้วในแง่ของ liquidity นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาสามารถโฟกัสในที่เหลือนะครับในแง่ของ yield นะครับในบริษัทที่ research team ที่เขาพิกออกมาเนี่ยว่า quality ดีนะ fundamental ดีแล้วก็คุ้มในแง่ของผลตอบแทน income ที่ได้นะครับเขาสามารถที่จะไปโฟกัสซึ่งก็จะเห็นจากภาพมาในแง่ของlong end ว่า 9% เนี่ยก็จะเป็น portion ที่ใหญ่นะของ portfolio ของเขานะครับ In the last segment, Sam mentioned triple C's, okay, and that's an important part of our current strategy. Triple C rated credits are one of the few remaining cheap credit assets on a global basis. Everything else has been priced to perfection. เขาบอกว่า Triple C ที่เมื่อกี้เราบอกกันนะครับว่ามันอาจจะโอกาสผิดนัดชำระสูงเนี่ยตอนนี้เนี่ยในมุมมองของเขาเนี่ยก็เป็นเซกเมนต์เดียวที่น่าจะเป็นราคาที่ถูกที่สุดนะฮะเมื่อกับเปรียบเทียบกับ asset class ทั้งหมดนะครับ The triple C segment in the U.S. high yield index trades 1,000, so 10%, okay, in excess of double B's. So if you take double B credits minus triple C credits, there's a 10% premium. Over the long term, that average is 4% less. So there is a 4% excess return in that relationship. So we believe, therefore, that is cheap, going back to the exercise of fundamental relative value. So on a relative value basis is relative value in triple C's. We believe they're mispriced. We believe the rating agencies have the rating too low, and the market is overly concerned about default rates going higher, which we'll talk about in a couple of slides. โอเคนะครับเอาง่ายๆแล้วกันนะฮะก็คือว่าเปรียบเทียบกันแล้วระหว่างบอนที่เป็น Triple B นะครับกับ Triple C นะฮะก็คือโอกาสในการผิดนัดชำระเนี่ยมันต่างกันนะครับเขามองว่าตลาดตอนนี้เนี่ยมัน misprice นะครับคือเขามองว่าไอ้ Triple C เนี่ยนะปกติเนี่ยเขาจะมองถูกไหมฮะว่าถ้าความเสี่ยงที่เราลงใน Triple B นะเรารับความเสี่ยงในแค่นี้ return ลงได้ประมาณเท่านี้ Triple C นะมันเสี่ยงมากกว่าเพราะฉะนั้นเราต้องรับผลตอบแทนที่มากกว่าณตอนนี้เนี่ยจากในอดีตที่ผ่านมานะครับ compare แล้วเนี่ยผลตอบแทนนี้มันห่างเป็น 10% เลยนะครับซึ่งเขามองว่ามันเป็นการ mispricing เพราะว่าตลาดมองว่าจะเกิด default นะครับเลยทำให้ Triple C เนี่ยมัน misprice ไปเพราะมองว่ามันเจ๊งแน่ๆนะครับมันก็เลยเกิดผลตอบแทนที่ห่างกันเยอะเมื่อเทียบกันในอดีตนะฮะว่าห่างกันเป็น 10% เลยนะครับโอเคนั่นก็คือเป็นวิธีการที่เขาพยายามที่จะใช้ research นะฮะเข้าไปดูนะครับเพื่อจะพิกนะฮะบริษัทที่มีคุณภาพแล้วก็เกิดการ misprice นะครับหรือการที่ให้ราคานะอย่างที่บอกว่าcredit rating อาจจะแปลความหรือให้ผลที่แตกต่างกันไปนะครับจากในแง่ทีมเขาเองซึ่งเข้าไปดูแล้วก็วิเคราะห์บริษัทนะครับก็คือพยายามที่จะไปหา opportunity ตรงนั้น Just actually one final point here to explain. So you know where we're overweight, short duration, and then riskier credits. We are underweight the higher quality names because we don't feel we're being compensated for the interest rate risk, right? These names tend to be longer duration. And the refinancing risk. So if we go out longer in the maturity cycle, we as the investor take the refinancing risk. In other words, that the market will have money to refinance the debt at that period of time. These higher quality names are trading at a very expensive level. นะฮะเขาก็บอกว่าเขาไม่ค่อยได้ไปลงพวกบริษัทที่ดีๆนะครับนะฮะเพราะว่าอะไรฮะไม่ใช่เพราะอะไรเพราะว่าราคาที่เขาให้เนี่ยนะครับมันค่อนข้างแพงนะครับเมื่อเปรียบเทียบซึ่งเราอาจจะต้องเผชิญในแง่ interest rate risk นะครับแล้วก็ refinance นะฮะของบริษัทพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันดีก็จริงแต่ในแง่ของตลาดอาจจะให้ราคาที่มันอาจจะฟูไปแล้วนะครับเขาจะมาโฟกัสในแง่ของที่เป็นเครดิตที่อาจจะนะฮะไปทาง Triple C นะครับแล้วก็ตลาดอาจจะไม่ได้ให้ราคาที่เหมาะสมหรือให้ในแง่ของ default ที่ค่อนข้างเยอะนะครับโอเค